เศรษฐกิจไทยอยู่กันลำบากจังเลยงั้นงูงี้ประเทศไทยจนเหรอเงินไม่เข้าเหรอไม่ประเทศไทยไม่จนแล้วเงินก็เข้าด้วยเพียงแต่ว่าเข้าแล้วอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันก็จะมีคนบางคนสงสัยนะคะว่าเศรษฐกิจไทยดีจริงเหรอตอนนี้นะตลาดหุ้นไทยอยู่ที่ 1,300 จุดย้อนกลับไป30กว่าปีที่แล้วก็เท่านี้ 1,300 จุดคือบอกว่าใครเอาเงินเข้าไว้ในตลาดหุ้นไทยนะแล้วถ้าอยู่ยาวมาแบบ30กว่าปีจนถึงตอนนี้ไม่ถอนเลยคุณจะมีเงินเท่าเดิมแต่ถ้าเกิดว่าก็แล้วแต่เกิดใครโชคดีได้ถอนบนยอดก็ได้กำไรไปหรือว่าใครไปถอนตรงหลุมอันนี้ก็ขาดทุนมากกว่านี้แล้วมันก็มีคำถามอีกว่าแต่ดูทรงทำไมเหมือนต่างชาติเขาไม่เอาเงินมาไว้ที่ไทยกันอันนี้ทรายไปดูเป็นรายงานจากเว็บไซต์ของเซ็ตนะคะรายงานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 นี่แหละเพราะมันจะมีทั้งสถาบันภายในประเทศบริษัทหลักทรัพย์นักลงทุนต่างประเทศที่ขายหุ้นไทยรวมๆกันทั้งปีที่ผ่านมา 157,000 ล้านแล้วหรือแปลว่าสถาบันการเงินหรือนักลงทุนต่างชาติเขาขนเงินหนีตลาดหุ้นไทยกันไปแล้วทำไมไหนจะหนี้ครัวเรือนอีกหนี้ครัวเรือนไทยขนาดนี้ 86.8% ต่อ GDP ชีวิตดีๆจะมียังไงเพราะรายได้ที่หามาได้ก็คือไปจ่ายดอกเบี้ยซะส่วนใหญ่แล้วทำไมเงินเข้าแบบใดแล้วเงินไปอยู่ตรงไหนทำไมคุณภาพชีวิตมันยังดูไม่ดีนะใครอยากดูเศรษฐกิจประเทศไทยนะคะคลิปนี้ไปกันสนับสนุนคลิปเศรษฐกิจประเทศไทยประจำปี 2569 ของช่องทราย Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายๆจะกดไลค์ก็ได้กดแชร์ก็ได้กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันก็ได้กดเซฟไว้ดูทีหลังหรือที่อยากจะให้ทำมากที่สุดคือใช่กด subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำใครยังไม่ได้กดแค่ทีเดียวก็พอแล้วค่ะเพื่อไซส์ลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงดีไหมขอบคุณค่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องใดๆเศรษฐกิจไทยเราจะมีอะไรบอกให้ชื่นใจกันก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ไม่มีเงินเรามีเงินค่ะเรามีทั้งบุญเก่าแล้วเราก็มีเงินเข้าด้วยเพียงแต่ว่าเงินอยู่ไหนถ้าอยากรู้คงจะต้องอยู่ดูกันให้จบคลิปนี้อาจจะได้คำตอบแบบไม่ได้คำตอบแบบได้คำตอบหรือไม่ได้คำตอบก็ลองดูจนจบมาใครที่เป็นประชาชนใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเอาส่วนใหญ่แล้วกันเนาะจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจไทยฝืดจังเลยประเทศไทยมันโตบ้างไหมเนี่ยโตจ้ะประเทศไทยโตนะคะดูจาก GDP growth rate บ้านเราเนี่ยประเทศไทยก็คือหลายๆปีมานี้โตเฉลี่ยอยู่แบบ 2% 3% โตจ้ะซึ่งบอกเลยว่าไอ้ 2-3% นะมันเป็นตัวเลขที่แบบคุณภาพดีเลยสำหรับประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ประเทศพัฒนาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเทศไทยเราไม่ได้เป็นทั้งเศรษฐกิจขนาดใหญ่แล้วเราก็ไม่ใช่ประเทศพัฒนาแล้วด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้ในภูมิภาคของเราเรียกว่ารอบบ้านเพื่อนบ้าน GDP โตมากกว่าเรากันทุกประเทศละค่ะแทบทุกประเทศละกันเพราะฉะนั้นคิดง่ายๆนะเอาในฐานะนักลงทุนสมมติว่าเราอยากจะไปลงทุนในสินทรัพย์ประเทศไหนสักประเทศเราอยากจะลงทุนในประเทศที่เขามีการเติบโตที่เยอะอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องเป็นประเทศที่เติบโตมากที่สุดในภูมิภาคก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ที่โลกเรามาดูแผนที่ GDP growth อันนี้นะคะคือเราจะเห็นว่าประเทศไทยอยู่ตรงกลางซึ่งสีฟ้าค่อนข้างอ่อนก็คือมันโตน้อยค่ะเริ่มจากเวียดนามเห็นไหมเวียดนาม GDP growth rate โตอยู่ที่ 8.46% นะคะประเทศลาว GDP growth ยังอยู่ที่ 4.3% คัมโบเดีย GDP growth อยู่ที่ 6% มาเลเซีย GDP growth อยู่ที่ 5.7% สิงคโปร์นี่เขาเศรษฐกิจใหญ่กว่าเราอีกนะแต่เขาก็ยัง growth ได้ค่ะ GDP เขาโตอยู่ที่ 5.7% ส่วนไทยแลนด์ 1.2% แต่จะบอกว่าไทยแลนด์เป็นที่โหลของภูมิภาคไม่ใช่ค่ะมีประเทศที่โตน้อยกว่าเราก็คือเมียนมาติดลบ 1% ค่ะคำถามต่อมาทำไมประเทศไทยโตน้อยจังเป็นคำถามที่จะต้องค่อยๆคิดว่าจะเริ่มตอบจากตรงไหนก่อนดีก็เอาเป็นว่าตอบจากอะไรที่มันดูเป็นเงินเป็นเศรษฐกิจที่ช่องนี้ถนัดหน่อยก็แล้วกันคำตอบที่จะเริ่มตอบก่อนก็คือคำตอบที่ทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือประเทศไทยไม่มีตัวทำเงินอะไรใหม่เลยค่ะไม่มีอุตสาหกรรมอะไรใหม่ๆมาเสนอให้โลกใบนี้ไม่มี growth engine ใหม่ๆไม่มีเลยประเทศไทยอยู่รอดและยังเติบโตขึ้นมาได้เพราะเรามีบุญเก่าค่ะบุญเก่าที่ชื่อว่าการท่องเที่ยวแล้วก็การผลิตการส่งออกซึ่งการท่องเที่ยวแล้วก็การส่งออกในประเทศไทยเนี่ยนะคะมีมูลค่าเศรษฐกิจอยู่ประมาณ 570,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2025
เยอะแต่ทั้งสองตัวนะมันกำลังเก่ามันกำลังมีปัญหามันกำลังมีคู่แข่งและที่สำคัญคือทั้งสองอย่างเนี้ยมันโดนกระทบมาจากทั้งโควิดนักท่องเที่ยวไทยก่อนโควิดเกือบ40ล้านคนหลังโควิดก็คือลงไปเยอะเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะอยู่ประมาณ35ล้านคนแล้วก็เรื่องของการผลิตการส่งออกก็คือโดนกระทบจาก tariff แต่ทำไมรู้ป่ะแต่คือไอ้โควิดกับ tariff อะมันกระทบทุกคนค่ะแล้วคนอื่นก็ดูจะ recover แล้วยกเว้นบ้านเราก็ช้าจังแต่มันก็ยังมีคำถามอยู่ดีนะว่าทำไมอะนักท่องเที่ยวเคยมาบ้านเราแบบ40ล้านคนถึงตอนนี้จะขึ้นมาเป็น35ล้านคนซึ่งก็ไม่ได้ดูแย่เลยนะอีกเกือบ5ล้านคนนั้นอะทำไมไม่กลับมาอ๋อทะเลก็อยู่ที่เดิมน้ำตกก็ไม่ได้ไปไหนธรรมชาติสวยๆของเราก็ยังอยู่คนไทยยิ้มสวยก็ยังอยู่กันนะคะถ้างั้นอะไรมันไม่เหมือนเดิมบ้างวะที่ต่างชาติเขาไม่กลับมาอันนี้จะพูดถึงแต่แฟกเตอร์ในประเทศนะถ้าอยากจะเข้าใจคำตอบนี้ทรายจะต้องเล่าย้อนไปหน่อยให้เวลาฟังกันนิดนึงเราจะได้แบบเข้าใจกันลึกซึ้งเลยเริ่มจากประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่เจ๋งมากผู้นำไทยก็คือเก่งเพราะว่าการที่เรามีการท่องเที่ยวที่สามารถดึงคนมาได้แบบ40ล้านคนบอกเลยว่ามันไม่ธรรมดามันชนะเมืองระดับโลกหลายๆเมืองเลยค่ะแบงคอกคือแบบ the best ใครๆก็อยากมาเป็นแบบ destination popular นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่คือเรื่องที่จะต้องย้อนเล่าไปตั้งแต่สมัยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่งครั้งหนึ่งค่ะจอมพลสฤษดิ์เนี่ยเขาเคยไปอยู่ที่นิวยอร์กไปโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้แหละแล้วไปได้ไอเดียในการท่องเที่ยวอะไรใดๆเนาะกลับมาจนกระทั่งในปี1960ค่ะจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้กลับมาก่อตั้งองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่กลายเป็น TAT ที่ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ตอนนี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนายพลสฤษดิ์ธนรัตน์เขาก็ตั้งใจเลยนะคะว่าจะทำการท่องเที่ยวให้เป็นเสาหลักในการทำเงินของประเทศไทยนี่แหละซึ่งตอนนั้นถือว่าโชคดีมากๆเพราะว่าในช่วงปี1962ถึง1976ค่ะสงครามเวียดนามมีสงครามเวียดนามก็เลยมีทหารอเมริกันประมาณ 50,000 นายประจำการอยู่ที่ไทยนะคะซึ่งก็เตรียมตัวจะไปรบในสงครามเวียดนามนี่แหละค่ะทำให้ในปี1960ประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแบบจริงจังนะมีแบบนักท่องเที่ยวเข้ามา 80,000 คนปี1960แล้วด้วยความที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เขาวางแผนว่าจะให้การท่องเที่ยวเป็นจุดในการทำเงินหลักของไทยใช่ปะสนับสนุนทุกอย่างเลยทำให้พอถึงปี1969ตัวเลขรายได้จากการท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นแบบเกือบ10เท่าค่ะรายได้จากการท่องเที่ยวในประเทศไทยตอนนั้นโตขึ้นมากกว่า 650% นั่นคือการเปลี่ยนวิกฤตสงครามให้กลายเป็นโอกาสของประเทศไทยแล้วในช่วงนั้นนะคะปี1960ประเทศไทยก็คือแปลงสภาพค่ะความหวังมาเต็มมากเปลี่ยนจากประเทศที่แบบเน้นการเกษตรไปเป็นแบบประเทศพื้นที่ทองแห่งอุตสาหกรรมการผลิตฟีลลิ่งแบบเสือตัวที่5ของเอเชียต้องไทยแลนด์แล้วพอมาถึงปี1990นั่นคือยุคทองของเศรษฐกิจประเทศไทยเลยค่ะ GDP บ้านเราเคยโตแบบ 8-9% เลยนะช่วงนั้นอะแล้วพอเศรษฐกิจมันฟูขนาดนั้นประชาชนทำไงมีตังค์อ่ะก็ต้องใช้ใช่ไหมธนาคารก็เห็นว่าธุรกิจแบบมันดีมากเลยปล่อยกู้เอาดอกเบี้ยเพราะคนจ่ายไหวอยู่แล้วการก่อสร้างก็เกิดขึ้นบริษัททำไงโอ้ยต้องโตแล้วจ้างงานจ้างงานมันก็เฟื่องฟูอยู่อย่างนั้นนะคะไปจนถึงสะดุดวิกฤตต้มยำกุ้งปี40เศรษฐกิจพังเละเทะเลยค่ะเพราะว่าเงินบาทเนี่ยอยู่ๆก็โดนปล่อยลอยตัวแล้วก็สูญเสียมูลค่าไปกว่าครึ่งจะบอกว่ามีคนโจมตีค่าเงินอะไรอย่างนี้ก็ใช่ตอนนั้นในระหว่างที่เศรษฐกิจกำลังเฟื่องฟูอยู่ธนาคารก็คือล้มบริษัทล้มละลายคนตกงานนับล้านคนภายในชั่วข้ามคืนแต่ตอนนั้นมันมีคนที่มองเห็นโอกาสค่ะเพราะว่าค่าเงินบาทอ่อนจัดเลยใช่ปะแปลว่าบ้านเราถูกลงกระทันหันเลยซึ่งในวิกฤตนั้นค่าเงินบาทมันอ่อนลงใช่ปะเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็คือถูกมากค่ะแล้วคนชอบมาเที่ยวประเทศไทยอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นการมาท่องเที่ยวประเทศไทยตอนนั้นคือถูกและคุ้มสุดๆไปเลยค่ะในสายตาของชาวต่างชาติทั้งโลกเพราะฉะนั้นคำตอบแรกนะที่ว่าประเทศไทยอะไรเปลี่ยนไปทำไมชาวต่างชาติไม่มาข้อแรกเลยกลับไปดูค่าเงินบาทวันนี้แข็งมากค่ะ$1สหรัฐเนี่ย31 บาทนะคะมันก็เลยทำให้ด้วยค่าเงินของเราเองประเทศไทยไม่ถูกแล้วนะในสายตาต่างชาติจะเรียกว่า
แพงก็ได้ไหนจะเป็นวิธีการเก็บเงินชาวต่างชาติแบบ2มาตรฐานที่ใครอาจจะคิดว่าเรื่องเล็กแต่ไม่ใช่เรื่องเล็กค่ะสื่อต่างชาติใครๆก็พูดว่ามาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาต้อนรับจริงหรือเปล่าเพราะว่าอย่างการเก็บค่าเข้าสถานที่ต่างๆเก็บคนไทยสมมติเก็บคนไทย30 บาทเก็บต่างชาติ300จริงๆไม่ใช่เงินที่เยอะอะไรมากมายแต่มันคือ10เท่าของราคาคนไทยนะหรืออย่างซิมการ์ดถ้าเดินลงจากเครื่องบินมาซื้อในสนามบินก็จะตกอยู่ประมาณแบบ200 ถึง 500 บาทแต่ถ้าแพ็กเกจเดียวกันเลยเดินเข้ามาซื้อในเมืองใน7-Eleven มันอยู่ที่50 บาทแต่ถามว่าต่างชาติซื้อได้ไหมไม่ได้นี่ยังไม่จบไม่ใช่แค่เรื่องว่าแพงไม่ใช่แค่เรื่องว่า2มาตรฐานในการเก็บเงินต่างชาติมันยังมีเรื่องของความไม่ปลอดภัยด้วยอย่าง call center มิจฉาชีพที่มีข่าวว่าคนจีนโดนลักพาตัวมาอยู่วงการแก๊ง call center มันมีคนเอาไปทำหนังใช่ไหมคะเมื่อปี 2023 แล้วดังมากใน Blockbuster โดยชื่อเรื่อง No More Bet เป็นเรื่องของชาวจีนที่โดนลักพาตัวเข้ามาอยู่ในแก๊งค้ามนุษย์ call center แล้วมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องราวที่ฝังจิตฝังใจคนจีนมากไม่รู้ว่าหายหรือยังแปลว่าการท่องเที่ยวไทยที่คนไม่กลับมาไม่รวมแฟกเตอร์จากต่างประเทศนะแค่แฟกเตอร์ในประเทศเองมี2อย่างหลักๆคือ 1. เราไม่เหมือนเดิมเราแพงค่ะ2. เราไม่เหมือนเดิมเราไม่สามารถทำให้ต่างชาติไว้ใจได้ว่าเราปลอดภัยถ้างั้นคำถามคือแล้วทำไมประเทศไทยถึงไม่ทำแผนเศรษฐกิจยาวๆอันใหม่ขึ้นมาเป็น growth engine เป็นตัวสร้างเงินให้ประเทศไทยอีกครั้งเหมือนอย่างตอนสมัยที่เราจัดการให้มีการท่องเที่ยวขึ้นมามีประเทศไทยแผนเศรษฐกิจระยะยาวมีแต่ฉีกทิ้งบ่อยเพราะว่าตั้งแต่ประเทศไทยได้เป็นประชาธิปไตยเรารัฐประหารกันไปแล้ว13 ครั้งคือเฉลี่ยอยู่ที่10 ปีครั้งประเทศไทยกฎหมายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะเรามีรัฐธรรมนูญ20 ฉบับแล้วมันเป็นเกมสู้กันระหว่างรัฐบาลทหารกับรัฐบาลพลเรือนสู้กันไปสู้กันมาแล้วมันไม่ได้มีใครสามารถชนะขาดลอยได้จริงๆเลยที่สำคัญเหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยไม่ได้สามารถที่จะพัฒนาได้เหมือนแต่ก่อนหรือว่ามีแผนระยะยาวๆได้เพราะมันไม่มีใครที่ชนะขาดลอยจนถึงขั้นอยู่ยาวได้เพียงพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่มีนัยยะสำคัญนี้ค่ะเมล็ดนะปักลงไปในดินต่อให้เมล็ดเนี้ยมันคือต้นไม้ใหญ่ก็ไม่มีใครบังคับให้มันงอกเงยขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ภายในวันเดียวรัฐบาลจัดตั้งขึ้นมาปุ๊บมีนโยบายขึ้นมาวางแผนอะไรเสร็จเรียบร้อยอยู่ไปไม่กี่เดือนออกอะไรจะงอกออกมาได้จำได้เลยเมื่อปลายปีที่ผ่านมากระทรวงการคลังมีเรียกแบบสื่อมวลชนอินฟลูเอนเซอร์เรามันนั่งฟังกันเลยโครงการทิสาเป็นโครงการที่ทำเพื่อการลงทุนแล้วก็การเกษียณการเงินของคนไทยนะเรามาฟังกันเลยว่าแบบมันดีไม่ดียังไงแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยกันกระจายข่าววันนั้นทรายฟังกลับมาเสร็จทรายทำคลิปเลยปุ๊บโอ้โหเห็นเลยขึ้นฟีดชาวเน็ตเถียงกันงั้นงุ้นงี้ดีไม่ดียังเถียงกันไม่ทันเสร็จเลยค่ะวันรุ่งขึ้นรัฐบาลออกแล้วซึ่งแบบนี้นักลงทุนไม่ชอบค่ะรัฐบาลเปลี่ยนตลอดแปลว่ากฎเปลี่ยนตลอดแปลว่านโยบายเปลี่ยนตลอดแล้วใครจะกล้ามาลงทุนระยะยาวตั้งฐานการผลิตมัน 20-30 ปีในประเทศที่มีรัฐบาลอยู่นาน4 เดือนจริงปะนี่ยังไม่นับว่าคอร์รัปชันไทยชื่อเสียงไกลไปทั่วโลกขนาดผู้บริหารของ Tesla เนี่ยนะเขายังออกมาพูดบนเวทีระดับโลกเลยว่าประเทศไทยถ้าเกิดว่าจะทำธุรกิจมันจะต้องใต้โต๊ะซึ่งมันเป็นต้นทุนที่คาดเดาไม่ได้เขาก็เลยไม่นิยมค่ะทีนี้มันก็จะมีผลกับหลายๆอย่างแต่ว่าในคลิปนี้ทรายขอเลือกพูดถึงสิ่งที่ทรายคิดว่าสำคัญที่สุดในระดับโครงสร้างพื้นฐานละกันก็คือการศึกษาทีนี้ในเมื่อเราจูงใจให้มีเงินมาลงในประเทศไทยไม่ได้เงินทุนไม่มาเงินหมุนไม่มีมันก็เลยไม่ค่อยมีเงินมาหมุนลงไปในระบบการศึกษาซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะอย่างในชาร์ตนี้เราจะเห็นเลยว่าสัดส่วนค่าใช้จ่ายต่อ GDP ที่เขาเอามาลงในระบบการศึกษาเนี่ยมันเยอะมันจะอยู่ที่ระดับประมาณ6% 5% เลยสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วหรืออย่างต่ำๆก็คือ 3% เราไปดูกันของไทยเท่าไหร่บางคนอาจจะคิดว่าของไทยน่าจะต่ำแต่ไม่ใช่เพราะทรายไปเปิดดูอันนี้ข้อมูลจาก Policy Watch นะคะประเทศไทยเนี่ยมีสัดส่วนเงินที่ลงไปในการศึกษาคิดเป็น 4.7% ของ GDP ไทยถ้าจริงนี่คือเยอะกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ OECD อีกนะแล้วทำไมมันถึง
ดูเหมือนไม่เยอะอะเพราะว่ามันมีประเด็นอีกว่ามีงบแต่งบไม่กระจายงบกระจุกอยู่ในส่วนกลาง 83% กระจุกแบบใดมันก็เลยเกิดเป็นปัญหานะคะว่าประเทศไทยเนี่ยการศึกษามันดูจะไม่ค่อยตอบโจทย์โดยเฉพาะไม่สามารถที่จะสร้างนักศึกษาด้าน Data Scientist ที่จะตอบโจทย์กับแรงงานที่ตลาดโลกต้องการตอนนี้ได้ในขณะที่ประเทศรอบๆโดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยนักศึกษาด้านเนี่ย Data Scientist เนี่ยมีเป็นหลักแสนประเทศไทยพูดเลยว่าหลักหมื่นน้อยกว่าเขาเยอะมากๆค่ะและถ้าเกิดว่าต่างชาติบอกว่าจะเลือกไปลงทุนในประเทศไหนเนี่ยก็น่าจะอยากไปลงทุนในประเทศที่มีแรงงานที่เขาคิดว่ามันตอบโจทย์กับธุรกิจของเขาใช่ไหมคะซึ่งถามว่าทางออกมันมีไหมมีแน่นอนค่ะสำหรับคนไทยนะถ้าอยากจะให้ลูกได้รับการศึกษาแบบดีๆทางออกเดียวก็คือสนับสนุนเงินทุนเองค่ะแต่ปัญหาของคนไทยจำนวนมากก็ดันเป็นหนี้ครัวเรือนเนาะประเทศไทยมีหนี้ครัวเรือนปาเข้าไปแล้ว 86.8% ของ GDP ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะคนไทยในประเทศนี้เฉลี่ยแล้วมีหนี้อยู่ที่หัวละ 530,000 กว่าบาทเฉลี่ยนะบางคนอาจจะมีไม่เท่านี้บางคนอาจจะมีมากกว่านี้ซึ่งตัวเลข 530,000 กว่าบาทถามว่าสำหรับประชาชนคนส่วนใหญ่ทั่วๆไปมันเยอะมากค่ะและนี่มันหมายความว่าทำมาหากินกันมาได้เนี่ยค่าใช้จ่ายจำนวนที่ใหญ่ของรายได้เอาไปจ่ายดอกเบี้ยหมดแล้วค่ะจะเอาที่ไหนเหลือไปส่งให้ลูกเรียนให้แบบสู้คนที่เขารวยจริงๆได้มันก็เลยทำให้เกิดเป็นปัญหาว่าโรงเรียนนานาชาติโตจังเลยนะในขณะที่โรงเรียนทั่วๆไปทยอยปิดตัวเพราะว่าเด็กเกิดน้อยซึ่งถามว่าประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำสูงไหมถ้าดูจากตัวเลขแล้วเหมือนจะกลางๆไม่ได้แย่ดูจาก Gini Index นะคะเป็นดัชนีชี้วัดความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยมันก็อยู่ที่ 33.5 กลางๆไม่มากเกินไปถ้างั้นมาดูอีกอันหนึ่งดีกว่าว่าคนที่รวยจริงๆในประเทศไทยเนี่ยเขาครอบครองสัดส่วนประเทศเราไปแล้วเท่าไหร่ข้อมูลจาก World Inequality Report ปี 2026 นะคะบอกเลยว่าคนรวยระดับท็อป 10 ในประเทศไทยเนี่ยกำรายได้ไปแล้ว 52% ของเงินรายได้ทั้งประเทศส่วนคนรายได้น้อยทั้งหลายในประเทศไทยก็คือได้สัดส่วนรายได้เงินเข้ากระเป๋าทุกคนเลยนะแค่ 11% ค่ะซึ่งคนที่รวยระดับท็อป 10 ของประเทศไทยเนี่ยเขายังเป็นเจ้าของทรัพย์สินภายในประเทศไทยเนี่ยคิดเป็น 65% ของทรัพย์สินทั้งหมดในประเทศด้วยนะคะและในจำนวน 10% ลงมาอีกเหลือ 1% ค่ะเขาครอบครองทรัพย์สินในประเทศไทยไปแล้ว 32% ซึ่งระดับท็อป 1% ของประเทศไทยนะคะพูดเลยไม่ธรรมดาค่ะนิตยสาร Forbes จัดให้เลยเป็นคนรวยที่ติดอันดับโลกมีเงินกันระดับเป็นหมื่นเป็นแสนล้านใช่อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ตลาดทุนไทยมันไม่ค่อยขยับไปไหนเลยก็เพราะว่าเราแก่ค่ะ แก่ที่ว่าใช่อายุประชาชนก็แก่เราเข้าสู่ Aging Society นะคะอุตสาหกรรมเราก็แก่ค่ะที่บอกว่าเป็น Growth Engine เบอร์ 2 ของเราคือภาคการผลิตและการส่งออกใช่ไหมคะแต่อุตสาหกรรมการผลิตของประเทศไทยเนี่ยค่ะมันไม่มีอะไรใหม่เลยสิคะมันไม่มีอะไรดึงดูดนักลงทุนโลกเลยค่ะตอนนี้คนอื่นเขาผลิตไปด้าน AI Semiconductor แบบ High Technology แต่ประเทศไทยมันไม่ใช่นะคะเรายังติดอยู่กับเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเก่าแล้วถามว่าอายุคนไทยแก่ลงด้วยไหมใช่ค่ะก็แก่ลงด้วยจริงๆเพราะว่าคนเกิดน้อยใช่ไหมคะแล้วตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาเนี่ยจำนวนประชาชนวัยแรงงานก็ค่อยๆลดลงมาแล้วนะคะแล้วมันเป็นลดลงเยอะๆตั้งแต่ปี 2019 ซึ่งถ้าเกิดว่ามันยังลดลงแบบนี้ในอัตรานี้คาดว่าภายในปี 2030 ประชาชนวัยแรงงานของประเทศไทยจะลดลงทุกปีละประมาณ 1% เลยค่ะโครงสร้างแบบนี้นะคะที่แบบเด็กเกิดน้อยแต่ว่าคนแก่เริ่มเยอะขึ้นเนี่ยนะคะบอกเลยว่าระบบหนึ่งที่ต่อให้ไม่โกงมันก็มีวันหมดอายุแน่ๆอยู่แล้วคือระบบประกันสังคมแต่ถ้ามีการโกงกันอะไรอย่างนี้มันก็จะจบเร็วขึ้นและแรงขึ้นฟังมาถึงตรงนี้มีใครสงสัยเหมือนทรายไหมคะว่าจริงๆแล้วเราเชื่ออย่างสุดใจเลยว่าคนไทยไม่โง่คนไทยเก่งเลยแหละไม่งั้นในอดีตบ้านเราจะเจริญรุ่งเรืองมาขนาดนั้นเป็นไปได้ยังไงสถานที่ตั้งโลเคชั่นประเทศไทยไม่ดีเหรอดีทรัพยากรเรามีเยอะมาเยอะมากมันไม่มีใครที่แบบเก่งพอที่จะสร้าง Growth Engine แหล่งทำเงินใหม่ขึ้นมาในประเทศไทยได้เลยเหรอแล้วพอเปิดดูตัวเลขจริงๆที่บอกว่าตัวเลขที่มันดูเหมือนน่าจะแย่ไม่มีอะไรที่มันแย่มากแบบมากเลยนะคำถามคือประเทศไทยปล่อยให้ตัวเองไม่มีอะไรใหม่ไม่ทำอะไรให้มีเงินเข้ามาเหรอไม่ใช่ประเทศไทยมีเงินเข้ามาค่ะ
เยอะด้วยมันแค่ไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นมันแค่ไม่รู้อยู่ไหนเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเกี่ยวกันไหมแต่มีอะไรที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักก็คือ NEO Net Error มันจะอยู่ในงบดุลนะคะเป็นบรรทัดที่แม้แต่แบงก์ชาติก็บอกว่าไม่รู้ที่มาเป็นเงินปริศนาแต่แบงก์ชาติก็บอกนะคะว่าแบบไม่รู้ที่มาอันนี้มันไม่ใช่เงินเทานะแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้ที่มาในอนาคตถ้ามีข้อมูลมากขึ้นมันก็จะระบุได้แหละว่าไอ้เงินเนี่ยที่มาคือจากไหนซึ่งไอ้ NEO เนี่ยนะคะเมื่อเดือนมีนาคม 2568 ธนาคารแห่งประเทศไทยเผยแพร่ออกมาบรรทัด NEO เนี่ยมันสูงถึง 15,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ500,000 ล้านบาทนี่คือเงินที่ไหลเข้ามานะแต่พอมากันยายนปีเดียวกัน 2568 NEO จาก 15,200 ล้านมันลงมาเหลือ 7,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เป็นเงินไทยประมาณ 230,000 ล้านบาทลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งแต่ถามว่าเยอะไหมเยอะอยู่ซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็เคยมีให้คำตอบเอาไว้นะคะว่าไอ้เงินตรงนี้เนี่ยปกติประเทศอื่นเขาก็มีกันมันเป็นเงินที่แบบคิดแบบงบดุลซ้ายขวามาแล้วแบบบรรจบโป๊ะแล้วมันมีความผิดพลาดทางสถิติมันดิฟมันไม่พอดีกันอะไรแบบเนี้ยแต่มันก็ไม่พอดีกันเยอะเหมือนกันนะซึ่ง NEO มันอาจจะไม่ใช่เงินเทาก็ได้มันอาจจะเป็นเงินอะไรก็ได้แหละแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆและอยากพูดถึงเงินเทาแหล่งเงินเทาใหญ่ๆเขาจับได้กันหมดแล้วไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ในไทยมีอะไรบ้างเช่นภูเก็ตพาดหัวนี้เลยมีการกวาดล้างการแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีผิดกฎหมาย 14,000 ล้านบาทซึ่งเราดูวันที่ของข่าวอะไรประมาณนี้แล้วเราก็ยังรู้สึกว่ามันมีจังหวะแบบตึกที่แบบจังหวะมันดูลงตัวจังเลยนะก็คือปี 2022 จำได้ไหมรัสเซียโจมตียูเครนแล้วโดนสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรก็คือแซงชั่นทุกอย่างธุรกรรมทางธนาคารธุรกรรมบริษัทอะไรใดๆรัสเซียทำธุรกรรมการเงินไม่ได้ 2022 แล้วเรามาดูชาร์ตนี้สิเราจะเห็นว่านี่คือสัดส่วนที่ชาวรัสเซียมาซื้ออสังหาในภูเก็ตค่ะซึ่งมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปี 2022 แล้วมันก็เยอะแบบ50-60% เลยในปี 2024 ซึ่งรัสเซียโดนคว่ำบาตรตั้งแต่ปี 2022 ก็เขาก็เลยอาจจะคงต้องใช้คริปโตในการยกเงินแทนซึ่งข้อมูลแบบนี้ทรายพูดเองไม่ได้แน่ทัวร์ลงแน่ๆแต่ว่ามันเป็นข้อมูลมาจาก US Treasury Department ที่บอกเลยว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินรัสเซียมีแซงชั่นบริษัทไทยไปด้วยนะ 7-8 บริษัทแล้วจังหวะมันก็พอดีคงบังเอิญแหละว่าตอนนั้นอดีตนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประเทศไทยก็สนับสนุนให้ใช้คริปโตนำร่องแทนเงินสดในภูเก็ตคาดว่าจะสามารถกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจได้เลย 3% มาพร้อมนี่อีกยกเว้นภาษีคริปโตเคอเรนซีไปเลย5 ปีไม่เกี่ยวแหละซึ่งวิธีการที่ใจรู้สึกว่าน่าสนใจอีกอันนึงคือวิธีการโอนเงินอย่างที่บอกว่าใช่รัสเซียโดนแซงชั่นใช่ปะเพราะฉะนั้นเขาจะทำธุรกรรมการเงินปกติแบบผ่านธนาคารไม่ได้ก็เลยจะต้องใช้คริปโตเคอเรนซีก็คือเอาเงินรูเบิลเปลี่ยนเป็นเงินคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เอาคริปโตเคอเรนซีย้ายมา exchange ซึ่งถ้าเกิดจะย้ายมาประเทศไทยก็ต้องเป็น exchange ประเทศไทยค่ะเพื่อที่จะเอาเงินออกมาแล้วแลกเป็นเงินบาทแล้วเงินบาทมันมีที่มาจากไหนไม่รู้ก็ต้องเอาเข้าอะไรหาบริษัททำเป็นนอมินีนั่นแหละบริษัทนอมินีเอาไว้ทำอะไรส่วนใหญ่เขาก็เอาไว้ฟอกเงินซึ่งโอ้โหประเทศไทยก็กวาดล้างกันหนักมากเลยนะคะอย่างพาดหัวข่าวนี้เห็นปะกระทรวงพาณิชย์ประกาศปราบปรามบริษัทนอมินีในประเทศไทย 46,000 แห่งมูลค่าความเสียหาย 15,000 ล้านบาทโอ้โหมันโอเคเข้าใจแหละว่าโอ้โหปราบได้เยอะคิดอย่างนี้ก็ได้แต่คิดอีกอย่างหนึ่งก็คือทำไมปล่อยให้มีเยอะขนาดนี้ได้ตั้งแต่แรกงงสงสัยเองเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าโหเศรษฐกิจประเทศไทยมันฝืดจังมันลำบากจังเลยประเทศไทยเงินไม่เข้าเรายากจนไม่ใช่ประเทศไทยมันมีเงินเข้ามาค่ะเพียงแต่ว่าเงินนั้นมันไม่ได้แบบให้เราเห็นได้ชัดๆอยู่ในตลาดหุ้นมันไม่ได้เข้ามาในรูปแบบสร้างฐานการผลิตแบบสู้กับประเทศรอบข้างมันไม่ได้เข้ามาแบบบอกไม่ถูกมันก็แค่มันอาจจะเข้ามานะแต่ว่าวิธีการคำนวณแล้วมันดิบมันคำนวณแล้วไม่ตรงมีเหลือมีเกินอะไรแบบนี้สรุปแล้วก็คือประเทศไทยเงินเข้าแหละเข้าเยอะด้วยแค่เข้าไม่ถึงเราเฉยๆจบ